วัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่4ตุลา2560ครับวันนี้ JC บุรพานะครับก็มาชมนะฮะแปลงแปลงผักกลางทะเลนะค้างผักก็จะมีถั่วพูอันนี้ถั่วพูกลางทะเลนะแน่นอนนะบรรยากาศสุดยอดลมเย็นมะละกอนะฮะมะละกออันนี้ก็ฟักทองนะฮะที่บ้านผมเองนะฮะบ้านพ่อผมเองที่เกาะช้างนะฮะนี่ถั่วฝักยาวแล้วครับยาวครับยาวจริงมีฝักเดียว อันนี้ฮะนี่ค้างผักฮะบวบอันนี้บวบกลางทะเลห้อยอยู่2 เต้าฮะ แน่นอนฮะนี่ฮะนี่ครับค้างผักโอ้ดอกสีเหลืองสวยเลยฮะดอกสวยมากนะครับนี่โอ้เป็นไงบ้างฮะโอ้แปลงบวบสวยเลยฮะกำลังแทงยอดแทงดอกมีพ่อเขาเก็บกินเรื่อยๆฮะอันนี้นี่ฮะสวยครับแปลงบวบกลางทะเลเกาะช้างแล้วก็นี่ก็คือปลูกรวมๆกันให้ขึ้นมาในแผงเดียวนะฮะนี่ฮะตัวปูครับตัวปูมีหลงข้างในบ้านนะฮะก็มีปลอดภัยนะฮะปลอดสารนะใช้ปุ๋ยของเราด้วยเป็นที่ดินนะที่พ่อใช้เดี๋ยวมีกระดกฝักใหญ่โอ้โหดอกไม้ชมบรรยากาศริมทะเลดอกกล้วยไม้ริมทะเลครับแดงฮะสดชื่นครับชื่นนี่บรรยากาศยามบ่ายนะครับดูฮะอันนี้ก็อะไรเขาเรียกอะไรกระรอกอะไรดูนะ